เอ้ยโยสวัสดีครับอยู่กับผมเชอร์เล็กวันนี้ก็จะพามาดูอีกหนึ่งสเตตที่ค่อนข้างสำคัญในเกม Ragnarok Origin ก็คือค่า PVP stat ในกันนะครับค่า PVP นะครับก็คือค่าที่จะช่วยให้เราลดความเสียหายหรือสร้างความเสียหายส่วนต่างก็คิดจากค่า PVP damage ของเราหรือว่า PVP damage reduction ของศัตรูนะครับซึ่งค่านี้หลังจากที่ทำการทดสอบผมคิดว่าค่านี้เป็นค่าที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่คำนวณทุกอย่างหมดแล้วนั่นเองคำนวณทุกอย่างมีอะไรบ้างก็มีพวกP damage P attack ขนาดเผ่าธาตุเจาะเกาะอะไรพวกนี้นะครับเราต้องตีอันนั้นให้เข้าก่อนแล้วมาเพิ่มค่าตรงนี้จะทำให้เราตีเข้าดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันต้องมีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับส่วนค่า PVP ในปัจจุบันหาจากไหนได้บ้างหนึ่งใหญ่ๆเลยที่มีก็คืออุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนั่นเองอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับจะมี2ส่วนก็คือซ้ายบนที่จะได้ PVP reduction กับขวาบนที่จะได้ PVP damage แต่ว่าสายซัพพอร์ตเนี่ยผมว่าชอบ2ค่าบนมากเลยแต่ว่าค่าสุดท้ายเนี่ยไม่รู้จะใส่มาทำไมนะอาจจะเป็นการบาลานซ์ที่ทำให้ตัวละคร DPS เนี่ยได้ป้องกันไว้บ้างก็ได้เพื่อที่จะบาลานซ์กับดาเมจกับป้องกันนะครับในจุดนี้แต่ว่าสำหรับซัพพอร์ตแล้วเนี่ยไม่ชอบสุดๆเลยอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นออฟแมวในปัจจุบันสามารถหาออฟแมวได้ที่สูงสุดเลเวล6นะครับได้ PVP 180 หน่วยแต่ว่าอย่างที่ทำคลิปไปนะครับก็ไม่ได้ใช้เป็นเจาะเกาะ3แถวทางฝั่งชุดแฟร์เองก็มี PVP เหมือนกันนะครับก็จะได้ตอนนี้สูงสุดก็ที่เลเวล5 150 หน่วยส่วนของหลังเองก็เลเวล5ที่150หน่วยแต่ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นขนนกตรงนี้ปัจจุบันก็จะใช้ขนนกประมาณนี้นะครับสำหรับป้องกันตรงส่วนของคนขาวก็จะให้ PVP damage กับ PVP damage reduction เนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับ 30-40 หน่วยแต่ว่าถ้าเราใส่เป็นเทียร์ขึ้นไปมันก็จะได้เยอะตรงส่วนด้านขวานี้ PVP reduction 92 PVP damage bonus 76 ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งส่วนที่สามารถหา PVP โบนัสได้ก็จะอยู่ในอาวุธของ TLC นะครับตอนนี้ใน TLC ซีซั่นแรกเนี่ยจะได้แค่100 หน่วยเท่านั้นเองทางส่วนของทางฝั่งป้องกันก็จะมีในส่วนของเสื้อแล้วก็ผ้าคลุมนะครับอยู่ที่100 หน่วยเหมือนกันจากค่า PVP ที่ทุกคนเป็นกังวลมากในตอนที่ก่อนจะเปิดเกมเนี่ยว่าถ้าเหล่าสุลต่านทั้งหลายเนี่ยมีค่า PVP มหาศาลมากจะทำให้เกมไม่บาลานซ์เหมือนตอนที่เป็นทางฝั่งของเวอร์ชัน Global หรือเปล่านะครับชาร์ตที่กำลังจะเปิดให้ทุกคนดูผมคิดว่าก็น่าจะเป็นคำตอบไกลๆแล้วว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับสำหรับค่า PVP ทั้ง Damage แล้วก็ทั้งฝั่ง Reduction นะที่น่ากลัวจริงๆตอนนี้ก็น่าจะเป็นค่าเจาะก่อมากกว่านะครับตัวละครที่เล่นอยู่นี้ก็สามารถทำได้ถึง 2017 แล้วโอเคมาอยู่กันในหน้า Canva อีกแล้วนะครับซื้อรายปีมาก็ขอใช้ให้มันเกิดประโยชน์หน่อยแล้วกันนะ PVP stat คุ้มจริงไหมจากที่ผมทดสอบนะครับ PVP มีผลแต่ไม่ได้เป็นตัวเพิ่มดาเมจที่คุ้มค่าที่สุดนะครับจากฐานทดสอบโดยเฉพาะเมื่อแลกกับสเตตที่เพิ่มดาเมจในส่วนอื่นอย่างในการทดสอบนี้นะครับผมสามารถเพิ่ม PVP ดาเมจจาก866ไปถึง 1,676 แต่ดาเมจที่เพิ่มมาเนี่ยเพียงแค่ 8% เท่านั้นเองอันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับที่ได้ทำการทดสอบแล้วก็เก็บไว้ทุกคนก็สามารถพอสแล้วก็ดูตรงนี้ก่อนได้นะจะสังเกตเห็นว่าในช่องแรกเนี่ยติดลบอยู่800หน่วยของค่า PVP นะครับดาเมจอยู่ที่ 8,400 ซึ่งห่างจากที่ติดลบ26 หน่วยเนี่ยอยู่แค่ราวๆ700เท่านั้นเองซึ่งสำหรับผมแล้วมันน้อยมากๆเลยนะครับแล้วผมก็ลองเปลี่ยนไปใช้ที่เป็นเจาะเกาะตรงส่วนนี้ผมลองถอด PVP ออกไปใช้เจาะเกาะดาเมจก็ไม่ได้แตกต่างมากขนาดนั้นแต่พอเพิ่มเจาะเกาะเข้าไปอีกช่องนึง PVP หายไป200ดาเมจกลับขึ้นมาเยอะกว่าของที่เป็นใส่ PVP ล้วนตรงนี้ซะอีกพอถอดค่า PVP ออกไปตรงจุดนี้ดาเมจดันเยอะกว่าการใส่ค่า PVP ทั้งหมดทุกช่องซะอีกแล้วพอผมถอด PVP ทั้งหมด3ช่องนะครับก็จะมีหัวชุดแล้วก็หลังตรงนี้ไปใส่ PX Tag แทนนะครับก็ดาเมจเยอะกว่าการที่ใช้ PVP ล้วนซะอีกสิ่งที่ผมได้ทดสอบในการทดสอบนี้นะครับก็เซตติ้งค่า PVP Reduct เป็นค่าคงที่นะครับแล้วก็ให้ความแตกต่างของ PVP เนี่ยด้วยการที่เอา PVP Damage ลบด้วย PVP Reduction นะครับทำเหมือนกับการทดสอบผ่านๆมาเลยแล้วก็วัดด้วย Damage จริงก็คือผมจะเข้าห้อง PVP ไปตีจริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีคลิปหรือรูปมาให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าขั้นตอนการอัดเนี่ยถ้าอัดทุกรอบเลยเนี่ยมันค่อนข้างนานนะฮะทุกคนสามารถเอาไปทดสอบเองได้นะด้วยการตอนนี้มันก็สามารถรีเซ็ตอุปกรณ์ของสัตว์ขี่เนี่ยได้แล้วก็ได้คืนเต็มนะครับแล้วค่อยอัพใหม่ดูก็ได้แล้วก็ในช่องที่สามารถใช้ PVP set ได้เนี่ยเอาไปแลกกับจอเกาะกับ PX Tag เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันแรงกว่าแต่ค่า PVP damage เนี่ยไม่ได้ทำให้มันแรงแบบเส้นตรงนะครับจากการทดสอบนี้นะครับบวกลบ300จะอยู่ที่ประมาณ 4% บวกลบ600อยู่ที่ 6% บวกลบ900อยู่ที่ 8% บวกลบ1,200อยู่ที่ 10% นะครับยิ่งเยอะ
ยิ่งไม่ดีนะครับสำหรับค่า PVP สัดส่วนอยู่ที่บวกลบประมาณ600เนี่ยส่วนตัวคิดว่าน่าจะอยู่ในจุดที่เราไม่ต้องเสียสละพวก PX Tag หรือว่าเจาะเกาะเนี่ยเยอะเกินไปนะครับจากที่ผมทำการทดสอบครับ PVP ในช่วงแรกเนี่ยขึ้นน้อยมากๆอย่างที่เห็นกราฟวิ่งขึ้นแค่นิดเดียวห่างกันแค่หลัก200หน่วยเท่านั้นเองแต่ว่า PVP ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยถึง400หน่วยจะไปโดดอีกทีก็ตอนที่อยู่ในโซนของบวก736แล้วซึ่งสิ่งที่ต้องแลกมากับการที่ได้ค่า PVP 736เนี่ยทุกคนลองชั่งน้ำหนักดูกันอีกทีนะครับว่ามันคุ้มค่าพอหรือเปล่ากับดาเมจที่ประมาณไม่ถึง 10% นี้ PVP แตกต่างกัน146หน่วยดาเมจอยู่ที่ 9,088 อาชีพที่ใช้การทดสอบก็จะเป็นอาชีพไวท์สมิธซึ่งจะมีสกิลที่ทำให้ดาเมจไม่แกว่งนะครับก็เลยทำให้การทดสอบง่ายนะและอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นอิกนออย่างที่บอกนะครับดาเมจมันดันขึ้นนะทั้งที่เสีย PVP ไปเพิ่มแต่ว่าเราดันได้ดาเมจเพิ่มซะอย่างนั้นใส่จอเกาะ2ช่อง PVP หาย266ดาเมจก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะฮะเอา PVP ช่องสุดท้ายออกจอเกาะ PVP หายเพิ่มแต่ดาเมจมันเพิ่มขึ้นซะอย่างนั้นแล้วนี่ยังอยู่ในจุดที่ไม่ได้ใส่การ์ดไม่ได้มีบัฟอิมโพซีฟของพระที่เพิ่ม PX Tag ไม่ได้มีบัฟประจำอาชีพที่จะเพิ่ม PX Tag เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอีกซึ่งถ้ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ย PX Tag น่าจะขึ้นไปเยอะกว่านี้อีกเยอะมากเลยนี่เป็นเพียงแค่ PX Tag ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ทองน่าจะเลเวล5นะครับแถวเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าทำให้ดาเมจเนี่ยเยอะมากกว่าการใช้ PVP เสียอีก PVP เยอะไม่ได้แปลว่าแรงเสมอไปนะครับจากกราฟนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นชัดเจนแล้วเนาะ9,088 9,151 9,284 9,302 ลำดับสเตตที่ควรหานะครับก็ส่วนตัวแล้วผมให้เจาะเกาะมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่า AI มันให้มาประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับทุกคนสามารถอาจจะใส่เป็นออฟทองที่PATK แล้วก็เจาะเกาะ PATK เจาะเกาะอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับลำดับ2ก็นี่เลย PX Tag ในช่องของที่เป็นหัวหลังแล้วก็ชุดแฟร์นะครับตัวคุณดาเมจอื่นๆนะครับก็อาจจะเป็นพวกเผาขนาดธาตุอะไรพวกนี้ก็ได้ตรงช่องที่4นี้ก็คริติคอลหรือว่าจะเป็น P ดาเมจอะไรพวกนี้นะส่วน PVP เนี่ยมาท้ายสุดเลยนะครับ PVP ควรจะเป็นตัวเลือกท้ายๆเลยสำหรับการที่เราจะบิวตัวละครสาย PVP นะ PVP ไม่ใช่สเตตไร้ค่านะครับแต่ว่าเราควรได้มาโดยที่เราไม่ต้องแลกไอ้4ส่วนนี้ถ้าต้องแลกด้วย4ส่วนนี้ผมมองว่าไม่คุ้มค่านะครับสำหรับ PVP stat ในทางกลับกันตัวละครป้องกันก็เหมือนกันครับไปเน้นพวก P-Def M-Def P damage M damage อะไรพวกนั้นก่อนจะดีกว่าไม่จำเป็นต้องไปดันค่า PVP damage ขนาดนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเราทิ้งห่างจากตัวละครของศัตรูเนี่ยอยู่ที่800เราก็ลด damage ได้เพียงแค่ประมาณ 10% เท่านั้นเองก็คลิปนี้ถ้าเสียงมันติดขัดหรือว่าพูดอะไรไม่รู้เรื่องไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับนอนน้อยแล้วก็ตอนที่อัดเนี่ยสเลดเต็มคอเลยไม่รู้ทำไมพูดไปขาดสเลกไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับหวังว่าจะเข้าใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ